ของเงินพ่อเสแดงตัวท้ายเพิ่นอยู่ว่างหันปลูกไว้เพิ่นแน่ เอาบักสีใบพอเสแดงเสียกรุดเจ้าของคนไปรออยู่ไสล่ะนี่มาเบิ่งลุมรอพ่อเสแดงครับจัดมาเท่าใดพี่น้องได้แจ๊ปากแจ๊ครับจัดมาแต่ละเทือแดงเจิ้งครึ่งตัวนี้ก็ได้ลูกซีไวครับลูกซีไว096เนาะพ่อเนาะอายุได้หลายปานใดเนาะพ่อตัวนี้ต้น2 ปีพอดีครับ2 ปีพอดีเป็นงานแล้วเอาไปทับได้เลยเนาะสูงน่าจะ150ครับพี่น้อง150 บวกครับ150 บวกแดงเจิ้งครึ่งหนาดีครับเปิดเท่าไรพ่อเปิด65ครับ65ต่อได้หน่อยครับต่อได้จักหน่อยเนาะครับผมเบอร์โทรเนี่ยพ่อ080 005 2289ครับ2289พ่อเสแดงทางพรเจริญเนาะพ่อเนาะเอาได้ลูก4 096มาฝากพี่ฝากน้อง2 ปีพอคุ้มฝูงครับพี่น้องครับพอคุ้มฝูงครับสูงยาวเข้าดีครับหูเชื่องเนาะพ่อเนาะหูเชื่องครับรับได้บาได้ครับครับเอาไปรับจ้างหรือว่าเอาไปคุ้มฝูงได้เนาะพ่อเนาะเป็นงานแล้ว3 ตัวแล้วมีผลงานแล้ว3 ตัวครับผมเบิ่งทางใต้เพิ่นครับพี่น้องเบิ่งบ้องเบิ่งไข่เพิ่นแข้งขาบักใหญ่เด้อพี่น้องสีนี่สุดยอดครับผมมีหม่องตีตัวนี้หางเกือบตกดินเพิ่นเด้อพี่น้องตัวนี้เอาไทยเงาหางบักใหญ่เอาเปิดเท่าไหร่ก่อนล่ะฮือพ่อ65ต่อได้จังหน่อยเนาะเอาครับผมฝากพี่ฝากน้องไปครับมากลับมาบอกมาคุยกับพ่อสีแดงเบิ่งสุดยอดครับหูเสียงรูปได้ใบได้บ่มีเหือดมีหัดใส่เนาะครับผมขอบคุณหลายๆพ่อชาโลเล่ลูกแรกราคาเกษตรกรชาโลเล่ลูกแรกของห้อยออดครับพี่น้องลูกแรกลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะนี่เนาะลูกตัวเมียชาโลเล่ลูกตัวเมียดูดนมอยู่นี่เนาะโอ้ใส่เมาพร้อมดิว่ามันงัวงามเป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะครับตัวนี้ลูกแรกเนาะแม่นี่สูงน่าจะ130 บวกเปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้เปิดไว้36,000 บาทครับ36,000 กาต่อได้เนาะต่อรองได้ครับยังต่อรองได้อีกอยู่ผู้ใดมักเล่แม่ลูกตัวแม่เนาะครับผมสายเล่โดยเฉพาะเลยจัดเล่มาให้ตัวผู้สายขุนเนาะเอาผู้ใดหาเล่เขาขุนอยู่ครับพี่น้องตัวนี้สูงน่าจะ135ครับพี่น้องขึ้นพร้อมขุนครับพร้อมขุนเลยเนาะสูงใหญ่สไตล์เล่ครับสไตล์เล่เท่าไรครับตัวนี้เปิดไว้37,000ครับ37,000ครับผมกับต่อรองได้คือเก่าครับผมเบิ้ลแล้วบ่ครับเบิ้ลแล้วครับเบอร์โทรเนี่ยครับผม087 004 1014ห้อยออดเนาะจัดชาโลเล่มาให้เมื่อนี่ทั้งสายเลี้ยงทั้งสายขุนมักตัวใดก็ต่อรองเอาเนาะครับเนาะครับผมขอบคุณหลายๆห้อยครับผมฝากของห้อยออดไว้ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่อง YouTube สวายจะฟาร์มกับผมมื้อนี้มาผมมาพ่อกันคือเก่าครับทุกวันพุธตลาดโคกระบือกุดเรือคำครับผมตลาดโคกระบือกุดเรือคำอำเภอวานอนนิวาสจังหวัดสกลนครครับเปิดทำการทุกวันพุธมื้อนี้ก็เป็นวันพุธที่2ครับพฤศจิกายน2565หมวกไฟหลายครับมาตรฐานตลาดกุดเรือคำก็ได้พี่น้องหนาวเลยพี่น้องทั้งจังหวัดสกลนครเฮาทางอำเภอวานอนนิวาสครับหนาวแล้วเท่าไดเราห้อยนี่42,500ครับครับผม42,500ฮะลง YouTube ให้แน่เอาจัดให้เป็นแม่สาวหรือแม่ท้องเนาะแม่สาวลูกแรกครับแม่สาวท้องแรกครับผมจักเดือนครับท้อง4 เดือนเขาประกันท้องให้บ่รั้วครอบครับรั้วครอบบ่มีใบหลอดครับบ่หมายถึงว่าเขาประกันท้องให้บ่ย้ำซื้อนี่ว่าท้องแน่ๆบ่เขาประกันให้บ่ประกันให้บ่ให้เนาะประกันท้องแม่สาวท้องแรก4 เดือนผสมโตสูงอยู่สิวาง137
ห้องไว้42 ครับ ต่อได้เนาะ ครับผม เอาเบอร์โทรนะครับผม 0843344328 ห้อย ห้อยให้บุญครับ ห้อยไฟบุญทั้งไอ้ ดูการครับ บึงการเนาะ ครับผม แม่ท้องเปิด42มักกับมาต่อรองเอา ครับผม นี่เราทรงอยู่เนาะของเขาเนาะครับผมเอาขอบคุณหลายๆห้อย ครับครับ พอดีเพิ่นจูงพันมาฝากแม่สาวท้องแรกแข้งขาดีเนาะยางดี ครับผม บ่มีทุกข์มีถอนสีแดงมุมมักตาลครับพี่น้องเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมว้าวฮอดใสระวังหันพี่น้อง หนาวแล้วครับพี่น้องทั้งสกลนครเฮาตอนนี้อุณหภูมิก็สิอยู่ประมาณ17 องศาเซลเซียสครับพี่น้องก็ถือว่าหนาวครับสำหรับคนอีสานเฮาที่บ่ค่อยได้พออากาศหนาวเข้าทางผู้บ่มักอาบน้ำครับช่วงนี้ก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพครับบ่ว่าสิเป็นคนเป็นงัวครับผมไปลุยน้ำกันครับพี่น้องราคาสิเป็นยังไงมื้อนี้ต้นเดือนพฤศจิกายนอากาศหนาวๆเกี่ยวเขาแล้วหางัวไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเริ่มมีหม่องเลี้ยงหม่องปล่อยแล้วไปลุยครับผมเท่าไหร่แล้วครับแม่ลูก มองขายเศร้าหาครับ มองเอาเลยเนาะ ครับผม แม่ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะ ตัวแม่ครับ ตัวแม่ เป็นตัว ลูกตัวแม่ย่างคักแม่ลูกตัวแม่เศร้าหาครับพี่น้องมองเอาหามเยี่ยมหามประกัน ครับ แม่ออกสีบ้านเฮาเอิ้นสีหยังเนาะแบบนี้เนาะ สีปลาบ่ สีจำปาสีกาบไรไปจังซี่ล่ะพี่น้อง ได้จะปลา ของแท้ตัวนี้ ของแท้ ของแท้จากคอกับมีบักเห็บเด้อพี่น้องของแท้ เหมือนเติม เอามาจากคอกแท้ๆตัวนี้เศร้าหาแม่ลูกตัวแม่ ครับผม มีเบอร์โทรบ่ครับ นี่ครับ ฝากนะครับผม 084 084 420 420 4863 4863 ห้อยลิ้นครับ หอยลินเนาะครับเนาะ อำเภอบ้านม่วงเฮานี่ล่ะ บ้านม่วง ได้แม่ลูกราคาเกษตรกรครับพี่น้องได้ลูกตัวแม่เด้อเศร้าหามองเอาครับพี่น้อง แรกครับ ลูกตัวแรก ลูกแดงเครื่องครับดูดนมอยู่นี่ผู้งบบ่หลายครับอยากได้งัวไปเลี้ยง เป็นราคาเพิ่นเอาเพิ่นอยู่ตลาดเด้อพี่น้องถ้าใกล้ไก่ซ้ำใดก็จังคุยกันเรื่องอีกเทื่อนึงเรื่องทรงเรื่องหยังเพราะว่าตอนนี้เป็นราคาอยู่ตลาดเนาะครับเนาะ ครับผม เศร้าหาครับพี่น้อง ตลาดครับ ครับ ตัวนี้ได้ครับแมนบ่ของเขาบ่ ตัวนี้ของเพิ่นครับ เท่าไหร่ครับตัวนี้ 15,500ตัวผู้เนาะผู้ใดหาตัวผู้เขาเลี้ยงครับราคาเบาๆคือกัน ตัวนี้ต่อได้บ่ครับนี่ได้จักหน่อยเนาะ15,500ผู้น้อยโอ้แม่สาวกับแม่นแม่สาว45,000แพ็คคู่เนาะเปิดแพ็คคู่ตัวนี้พี่น้องผู้ใดหาสาวน้อยอยู่45,000ถูกตัวละ22,500ก็ถือว่าราคาเบาๆเอาแจกบ่ แยกได้ครับแต่ว่ามันไกลๆตามระยะทางครับ กะจังคุยกันเรื่องระยะทางเนาะครับเนาะถ้าอยากแยกแต่ว่าตอนนี้เปิดแพ็คคู่45,000ก็มาต่อรองเอาแม่สาวตัวนี้สูง2ตัว126 27เนาะครับเนาะก็ถือว่าสูงดีอยู่พี่น้องแม่สาวเบอร์โทรนะครับผม ครับ093 093 602 602 7983 ห้อยหยัง ห้อยพรเจริญครับพรเจริญ ห้อยกุ้ง ครับ พรเจริญเนาะครับเนาะการครับ ผู้ใดอยากได้แม่สาวราคาพอฟังพอเลี้ยงครับ20,000กว่าครับพี่น้องแยกแล้วแต่ว่าถ้าแพ็คคู่มันก็สีต่อได้หลายเนาะครับเนาะเพราะว่ามันไปทรงหม่องเดียวครับผมได้ทั้งตัวผู้ตัวแม่มามื้อนี้เอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผมเท่าใดละห้อยแม่ลูก33 500แม่ลูกแม่ลูกตัวแรกแม่ลูกตัวแรกราคาเบาๆครับพี่น้อง33แม่นี่สูงน่าจะ135ประมาณนี้แหละพี่น้อง35ขึ้นแม่ก็คือสิท้องว่างอยู่เนาะเพราะว่าลูกก็ยังถือว่าน้อยอยู่พี่น้องลูกดูดนมต่อได้บ่นี่ราคานี่ ต่อได้นิดหน่อยครับ ยังคุยได้จักหน่อยเนาะฝากเบอร์โทรไว้นั่นล่ะ093 093 5199 5199 286ห้อยปุ้ยเนาะทั้งกุลคำฝากแม่ลูกตัวแม่ของห้อยปุ้ยไว้ครับผม เอามาฝาก 33 เบาๆครับผม
ราคาเบาๆครับได้ยังมาห้อยวินเป็นแม่ท้องบ่ครับตัวนี้ นี่36ครับว่าแม่มัน แม่มันเปิด36 ว่าท้องแรก ทองแรกจักเดือนครับตัวนี้ ได้วันที่14นี่จะครบ2เดือนครับ วันที่14พฤศจิกายนเนาะสิครบ2เดือนทองแรกใส่ยังครับมา SK520 เนาะเอาอดีตพ่อพันธุ์ดังครับตอนนี้เพิ่นกะเหลือแต่น้ำเชื่อ SK520 ครับพี่น้องผู้ใดยังมัก SK520 อยู่มาลุ้นเบิ่งครับตัวนี้พี่น้องท้องประมาณเดือนกว่า เดือนครึ่งครับ ครับเปิดอยู่ที่36ต่อได้บ่ครับนี่ ก็ได้ครับ ยังต่อได้อีกเนาะสูงประมาณ135ครับตัวนี้พี่น้องแม่ท้องแรกเนาะครับเนาะตัวนี้คุณมีนั่งครับ ตัวนั้นแม่สาวเปิด32ตัวนี้สูงอยู่น่าจะ137-38บ่ขาดพี่น้องตัวนี้แม่สาวสูงหนาครับแดงดีราคาเบาๆ32ต่อได้ แม่ท้องนี่36ยังต่อได้อีกอยู่เบอร์โทรนะครับผม087 96 96 31044หอยบินเนาะทั้งไอ้สว่างแดนดินมิโลทรงเนาะหอยเนาะฝากพี่ฝากน้องไว้ขอบคุณหลายๆหอยจัดงัวราคาพอฟังพอเลี้ยงครับหอยบินทั้งแม่ท้องทั้งแม่สาวครับมักตัวใดก็มาบอกมาคุยเบิ่งหรืออยากแพ็คคู่ก็ฝากของหอยบินไว้ครับผมเครื่องดำเด้อพี่น้องนี่แม่สาวตัวนี้ฝากไว้ครับผมแม่ท้องว่างหรือแม่มันแม่มันลูกที่ใดเนาะประมาณลูกที่3ที่4เนาะตัวนี้เลิกครับตัวนี้พี่น้องผมยืนอยู่ทางโน้นย่อลงให้เบิ่งจักหน่อยครับไปถ่ายอยู่โน้นสูงมันสิสิคืองวดเตี้ยได้บ่ติเอาลงมาทั้งใต้ให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆโอ้สูงเกือบ140อยู่พี่น้องโอ้ก็มัน140กว่าอยู่ครับ140บวกนี่บ่เพิ่นใส่ไปใบทับใบสมเพิ่นใส่เล่เนาะมิสเตอร์จอห์นนี่ครับพี่น้องสมเล่ไว้แม่ลูกผสมบามันใส่ในท้องนี่ใส่ชาโลเล่ไว้สมใบสมหลอดพี่ออกด้วยล่ะ หมอธีระปารพิมพ์หมอเอฟครับพี่น้องหมอเอฟครับเพิ่นผสมไว้ให้วันที่ผสมใส่ละเบิ่งผิดดูโอ้ยตัวหนังสือแห่งน้อยผมแห่งตาดีวันเดือนปี19พฤษภาคม65บ่แม่นบ่ครับใบหลอดครบออกกำหนดคลอดวันที่29กุมภาพันธ์29กุมภาพันธ์ปี66ครับผมปีหน้าแม่นครับได้จักเดือนล่ะฮะไม่บ่แม่น5แล้วบ่ครับบ่มองเพิ่นว่า5-6เดือนแล้วล่ะ6เดือนเนาะครับมันตัวหนังสือน้อยครับพี่น้องผมเบิ่งบ่คักมันบ่ทันแจ้งปานใดพร้อมตัวหนังสือน้อยหมอเอฟครับหมอเอฟเขียนให้น้อยเฮาประกันท้องบ่ล่ะตัวนี้โอ้ให้เบิ่งเอาโลดครับเพิ่นก็ให้ผมมาจังซี่ยังบ่ทันตรวจเนาะครับยังบ่ทันตรวจครับแม่นนั่นก็เอาไปรุ่นเอาโลดนะครับผมเปิดเท่าไหร่ล่ะเปิดไว้37ครับ37เนาะรถได้ตามระยะทางครับกะบ่ไกลก็รถได้อยู่ก็ได้บ่หลายนะไกลซ้ำใดก็คุยกันเบิ่งเนาะครับเนาะเบอร์โทรนี่ล่ะ061ครับ427 4495 ห้อยตี้เนาะครับทางบ้านนอนนี่ครับบ้านนอนครับผมได้มาแม่เดียวบ่ล่ะได้มาแม่เดียวครับแม่ใหญ่ๆนี่เนาะฝากของห้อยตี้ไว้ครับผมแม่ลูกผสมบามันครับแล้วก็ใส่ซาโลเล่ไว้ผู้ใดมักลูกซาโลเล่ครับมาลุ้นมาคุยมาต่อรองเบิ่งราคาก็ยังถือว่าพอฟังพอเลี้ยงอยู่ครับพี่น้องลูกครับแม่ลูกตัวผู้เนาะครับลูกตัวผู้พอดีเลยต่อโคมนั่นครับผมเบิ่งแม่ลูกห้อยสำเร็จครับพี่น้องลูกแดงๆโอ้ยทั้งนี้ก็เป็นงัวแม่ลูกอ่อนผมมันกล้าย่างไปพี่น้องอาจจะบ่เป็นหยังล่ะแต่ว่าผมก็ระวังแม่ลูกตัวผู้ลูกแดงจังครึ่งแม่เป็นจังไดห้อยท้องว่างหรือจังไดท้องว่างเนาะครับเนาะ
แม่นี่สูงอยู่ประมาณ137 38พุ่นล่ะพี่น้องลูกตัวผู้เขาเปิดไว้เท่าใดห้อยกลมนี่ เปิดไว้35 35ฮะ บ่แม่น55 55ผมพา เปิดไว้55 ห้อยต้มสิโดดครบเด้อ35เนาะครับเนาะ ต่อรองได้ ต่อรองได้เดี๋ยวมาคมเดียวบ่ห้อยมื้อนี้ มาคมเดียวค ฮะ รับ เบอร์โทรนะครับผม 092 092 318 318 2213 2213 ครับ ห้อยสำเร็จเนาะครับเนาะ ทาง การวานอน ครับ อ่ะฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมแม่ลูกแดงเครื่องๆครับลูกเพิ่นนี่ลูกตัวผู้เด้อพี่น้อง55ครับต่อรองเอาพี่น้อง อากาศก็เท่ากันได้ ได้ยังมาครับห้อยต้อมแม่ลูกบ่ครับนี่ สายคุณครับ เพิ่นเป็นแม่ลูกเนาะ ครับผม ไอ้ลูกตัวผู้ ตัวผู้ครับ แม่เล่ เอลี่ แม่ชาโลเล่ลูกตัวผู้ครับ ลูกเป็นลูกผสมมันครับ แม่เป็นเล่ลูกเป็นมันแม่ท้องว่างบ่ห้อยเรื่องใด เอาท้องว่างลงเพราะว่าล้อรอบ รอบ แล้ว สมหยังครับ สมทูครับ สมโตเนาะ ครับ ก็คุยกันราคาท้องว่างไปซะก่อน ครับผม เป็นลูกที่ใดเพิ่นเนาะถ้ามีนี่ ไว้เป็นลูกที่3นี่แหละมั้ง ประมาณลูกที่ประมาณที่3เนาะครับ ประมาณนี้แหละพี่น้องแม่ลูกตัวผู้เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้ 38ครับ 38 ครับ ต่อได้บ่ครับนี่ ได้อยู่ครับ ก็ยังคุยกันได้ ครับ ได้มาจะโคมหอยมื้อนี่ ผมหนึ่งครับ ผมเดียวนี่เนาะ ครับผม เบอร์โทรครับผม 082 082 531 531 8257ครับ 8257 ครับผม หอยต้อมทั้ง ครับผมนาว่า นาว่านครพนมมิโลทรงน้อยเนาะ ครับผม ใกล้ๆ คุยกันครับ ครับผมขอบคุณหลายๆห้อย ครับ ผม ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ แม่เล่ลูกมั่นครับของห้อยต้อมไม่ลูกตัวผู้ครับ โอ้ของแปลกก็มีพี่น้องทั้งนี้งัวนมของผู้ใดผู้นี้ทั้งนี้สายขุนครับทั้งนี้โอ้จัดสมพอหมูหันไปย่างคักครับพี่น้องซาลูเล่สมเอา ตื่นกล้อง แม่ขาวโบดครับพี่น้อง รับประกันม่านเลย6 เดือน ประกันมาน6 เดือนใส่นี่เนาะเจ้าหมูหันครับพี่น้องผสมใบสมหลอด พอชาลูเล่พอพันธุ์ดังครับนี่สมใบสมหลอดมือผสมมันพ่อมือไหนเนาะข้างหลัง วันที่ผสม6 เมษายน 65ครับพี่น้องกำหนดคลอด19 มกราคม 66ตัววันอยู่ไหน เมษาเอาพ่อเก็บไปครับผมพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลา6-7 เดือนแล้วตัวนี้พ่อประกันท้อง ประกันเลย ประกันท้องเป็นลูกที่ใดเนาะพ่อเนาะตัวนี้ในท้องคิดว่า ประมาณ3ประมาณที่ขึ้นหวาเด้ 3ครับเปิดเท่าไหร่พ่อตัวนี้ 42ประกันท้องเล่ต่อได้พ่อราคานี่ ได้ ยังต่อได้อีกอยู่เนาะ ได้เล็กน้อย ได้จักหน่อยเอาเบอร์โทรเนี่ยพ่อ 084 084 788 788 2341 2341พ่อสนเนาะครับเนาะ ครับ ทาง น้องแวงมานอน หนองแวงบ้านนอนนิวาสนี่ล่ะพี่น้องโบสถ์เข้มๆเลยเด้อพี่น้องแม่นี่ครับผมติดโบสถ์ให้แล้วเรียบร้อยหูดำแข้งดำ รับประกันท้อง เครื่องดำประกันท้องนะพ่อเนาะพ่อสนเพิ่นประกันท้องให้แล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็มารุ่นตัวผู้ตัวแม่อย่างเดียวครับที่เหลือรุ่นกินน้องรุ่นตัวผู้ตัวแม่กำหนดคลอดเดือนมกราเด้อพี่น้องหลังปีใหม่ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับแม่นี่สูงอยู่น่าจะ137ประมาณนี้แหละพี่น้องใหญ่เลิกครับผู้ใดมักบดมาจัดไปพี่น้องเบิ่งงัวงามพอพวนครับงัวงามพี่น้องแดงจึงครึ่งสูงน่าจะ137-38ครับตัวนี้พี่น้องแม่สาวนะพ่อเนาะแม่สาวแดงๆนี่เปิดเท่าไหร่พ่อแม่สาว 40,000ต่อได้พ่อ40,000ยังต่อได้แข้งขาดีแล้วก็มีตัวใดอีกพ่อตัวนี้ก็แดงคือกันครับพี่น้อง ราคาเท่ากับ40,000พ่อตัวนี้ก็ได้ แดงเข้ม มากเลยอยากเอา แดงเข้มโบดครบเครื่องครับตัวนี้พี่น้องเครื่องดำนะพ่อเนาะเครื่องดำแข้งดำหูดำตัวนี้สูงประมาณ135ตัวนี้จะลงเริ่มเมียข่อยเห็นมันสิไหน้ำลง
เนี่ยคอยให้นะคือผมเบิ่งครับผมยังก็ เบิ่งสื่อเสาที่ว่า โอ้มาใหม่ๆเนาะนี่เนาะเครื่องดำครับพี่น้องเครื่องดำสูงดีครับใส่เมายางโก้เลยหัวงามครับตัวนี้เจ้าของคนมาทวงอยู่วังหันเจ้าอย่าลงเด้อเมียข่อยสิให้น้ำมาสั่นว่า ทั้งขายงัวทั้งบ่อยากขายคือหอดงัวเหรอพี่น้องผู้ใดเลี้ยงงัวก็ได้แต่ว่าตอนนี้หาเจ้าของใหม่ครับพี่น้อง40นะพ่อเนาะ40,000ตัวนี้สูงดีครับแล้วก็ตัวนี้ได้หนาครับได้ตั้นแดงเข้มๆขึ้นมา40,000คือกันนะพ่อเนาะตัวนี้มีอีกบ่พ่อของเขาแม่ใหญ่สาวงามปลูกไว้ท้ายรถนี่พี่น้องยาวอาดลาดใหญ่ยาวครับใหญ่ยาวอาดลาดเครื่องดำขึ้นรถก็ลงใน2มื้อนี่ขึ้นเขาก็ลงได้2 มื้อเอาก็ประมาณอีก17-18เนาะพ่อซ้อมเบิ่งเอาไปสมเอาครับพี่น้องตัวนี้สมใบสมหลอดกันแล้วแต่พี่น้องถนัดแม่พันแม่บอกตัวนี้สูงน่าจะ145บวกน่าจะเกือบ150อยู่พี่น้องโครงสร้างสุดยอดเบิ่งกล้ามเนื้อสะโพกหลังด้วยพี่น้องกล้ามเนื้อต้นขาหลังนี่หนอกบักใหญ่เปิดเท่าใดพ่อตัวนี้70,000ลองได้ต่อเนาะพ่อเนาะเบอร์โทรได้พ่อ065 016 3328พ่อพวนเนาะครับเนาะจัดหัวงามมาให้พี่ให้น้องครับผมฝากพี่ฝากน้องมักตัวใดก็มาบอกมาคุยมาต่อรองกับเพิ่นเบิ่งโอ้หางครับพี่น้องหางครับพี่น้องตัวนี้ไหมหางจับดีฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมถ่ายบางไงนี่เครื่องดำแล้วยังหอยไพรัด 2 ตัวนี่บ่2 สาวหอยไพรัดตัวนี้ท้องบ่ครับหรือยังไงแม่จำครับไม่ยังแม่จำได้ลูกแล้วนะบนในมันวันผสมแยกลูกมันแม่แยกลูกวันเถอะแยกลูกทั้ง2 ตัวผู้ลังคนสิบ่เข้าใจแม่จำคือหยังพี่น้องแม่จำนี่คือแม่แยกลูกวันเถอะถ้ามีลูกอีกสิเป็นตัวที่ใดห้อยตัวนี้ที่3ครับตัวที่3ตอนนี้ท้องว่างเนาะใหญ่เลิกครับเครื่องอมสูงน่าจะ137ประมาณนี้ละท่ายพี่น้องทั้งใหญ่ทั้งเลิกนี่สุดยอดแม่ดังๆนี่แม่จำคือกันบ่ครับแยกลูกแม่แยกลูกคือกันถ้ามีลูกก็สิตัวที่3พุ่นละเนาะสูงน่าจะ137-138พุ่นละพี่น้องตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้35ครับซ้ำกันเนาะต่อได้ป่ะครับได้ครับได้ตัวละ35ยังต่อได้อยู่เอาผู้ใดมักแม่โครงสร้างใหญ่ๆเล็กๆ35ก็มาต่อเอาเบอร์โทรครับห้อย062 995 3590ห้อยไพรัดเนาะครับเนาะทางเจริญศิลป์มีรถทรงครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมไลฟ์เลยตัวนี้หอยมิดคนรอได้สาวน้อยบ่ครับสาวน้อยครับสาวน้อยตัวนี้สูงน่าจะ125บวกครับเปิดเท่าไรห้อยเปิดห้องไว้32ครับ32ครับผมงัวงามหอยมิดครับ32แข้งขาดีนะห้อยเนาะแข้งขาดีประกันแข้งขาให้เครื่องดำครับพี่น้องผู้ใดมาเครื่องน้ำดำ32มาต่อเอาครับต่อรองได้ครับเบอร์โทรครับผม084 9800 296หอยมิดทั้งเจริญศิลป์เนาะมีรถส่งนี่ครับไก่คุยกันได้ครับผมฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมฝากงัวงามหอยมิดไว้ครับใส่เมาไว้ให้ย่างโก้โบดครบเครื่องครับตัวนี้หูดำแข้งดำ33มาต่อ32ต่อเอาครับผมหูเชื่องครับรูปได้ใบได้ครับพี่น้องรูปได้ใบได้เด้อพี่น้องตัวนี้ฝากของห้อยมิดไว้ครับผมน้อยๆมารูปเล่นเยอะฝากไว้ครับผมมีห้อยขีดไว้นี่คือจะเป็นได้กันแล้วเนาะนี่หลายปันไดละมองเขาเจ้าคุยกันผู้อยากได้29,500ผู้ให้เท่าไหร่ให้28เนาะคือจังเห็นห้อยขีดไว้ล่ะสนอกคุณเอากันบ่กันครับคุณห้อง28บ่ครับ28ว่าซั่นล่ะ
แพงบ่แม่28แพงบ่ เดี๋ยวนี้นี่ก็ได้ท้อง3 เดือนเลย เอาแม่ท้อง3 เดือนสมหยังมาครับตัวนี้ สมโต3 เดือน เป็นลูกที่ใดเนาะห้อยตัวนี้ ลูกแรกเนาะงัวจากเขาดอสูงน่าจะ140อยู่พี่น้องค่ายตัวนี้ เปิดเท่าไหร่ครับเปิด43แม่ประกันท้องบ่ครับ บ่มันได้ครับบ่ได้ตัว บ่ทันได้ตรวจก็มาคุยกันเบิ่งนะครับเนาะเอาเครื่องดำๆหางยาวดี ของเพิ่นมาส่งไว้ได้3 เดือน 4 เดือนแล้วเพิ่นว่านั่นนะ เจ้าของเก่าเพิ่นว่าเนาะเปิดไว้43ต่อเอานะครับเนาะตามมากนำ ต่อรองได้ครับ เบอร์โทรนะครับผม 098 098 373 373 879 1879ห้อย หอยเล่ ไมลี่เอาได้แม่ท้องเนาะครับเนาะมื้อนี้ตัวเดียวบ่ครับได้ไหม ได้มาตัวเดียวครับ ครับผมเอาฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมแม่ท้องครับของห้อยเล่เอาแม่ลูกตัวแม่ แม่น เปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูก 65ครับ 65เป็นลูกที่ใดเพิ่นครับตัวนี้ ลูกแรกครับ ลูกแรกหนาครับทรงลูกหนาแม่นี่สูงน่าจะ145ขึ้นครับพี่น้องตัวนี้ ดีพอดีสิโอ้148 150ประมาณนี้ครับ ลูกแรกแม่ท้องว่างนึงได้ครับตอนนี้ ช่องว่างครับ ท้องว่างเนาะแม่ลูกแรก สูงยาวเขาดีครับทั้งแม่เพิ่นลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเปิดเท่าไหร่ก่อนล่ะฮะ เปิด65,000ครับ 65,000ต่อเอาเนาะ ครับผม เบอร์โทรนะครับผม เดี๋ยวเบอร์โทรผมเปิดเปลี่ยนแล้ว ครับ 096ครับ 096 767 767 1871ครับ 1871ห้อย รายการครับผม รายการเนาะ ทางพรเจริญบ่ ต ล่ะ อนเจริญได้แม่ลูกตัวแม่เด้อมาฝากพี่ฝากน้องแข้งขาดีเนาะแม่เพิ่น ครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมลูกหนาๆครับตัวนี้แม่ท้องบ่ครับตัวนี้ บ่ครับ บ่ท้องบ่เดี๋ยวพวกท้องลองอยู่ว่ามันท้องเท่าไหร่ล่ะครับงัวไทยซำนี่ นี่บ่ครับ เนี่ย 13 13,500 13,500 ครับ ราคาเบาๆต่อได้บ่ครับนี่ ก็ได้ ยังต่อได้อยู่เนาะ13,500สูงก็สิวาง110 115ประมาณนี้ ท่านนี่ ครับผม เนื้อไทย งัวไทยทั้งนี้ก็แม่นบ่ครับของคำบ่ทั้งนี้ก็แม่นตัวผู้หรือตัวแม่เนาะทั้งนี้เนาะ แม่ครับ ตัวแม่เนาะเท่าไรครับตัวนี้ ซ้ำกันครับราคาครับ 13,500ผู้ใดงบบ่หลายเกี่ยวเขาออกแล้วอยากได้งัวไปเลี้ยง13,500 ครับ งัวไทยเฮาพี่น้องเลี้ยงง่ายๆไปปล่อยไว้น้ำทงน้ำพาตัวผู้น้อยเท่าไรครับตัวผู้ คุณน้อย18,500 18,500เนาะเอาสายขุนสายเนื้อทั้งนี้ทั้งนั้นแม่นบ่ครับผูกอยู่กกม่วงแดงๆนะ บ่แม่นครับ บ่แม่นเนาะ 130 มี3ตัวราคาเบาๆมีเบอร์โทรบ่ห้อย 096 096 30 310 096 310 ครับ3391 3391ห้อยหยังเหรอ ไม่เตยครับ ห้อยเตยเนาะ ครับ ได้งัวราคาเกษตรกรมาฝากพี่ฝากน้องเอาขอบคุณหลายๆครับผม ครับ อยู่ข้างใดข้างห้อยเหรอ อยู่หนองนาแซงครับ หนองนาแซงนี่อำเภอหยังเหรอ วานอนครับ วานอนนี่เนาะครับผมเอาขอบคุณหลายๆห้อยครับผม หางัวไปเลี้ยงเด้อพี่น้องงบบ่หลายมาจัดงัวไทยไปเลี้ยงครับพี่น้องมันยังหุ่มเบิงงัวงามนี่บ่ของเจ้าบ่ห้อย ครับผม แม่สาวน้อย แม่สาว เท่าไรล่ะครับนี่ 23,500 สาว3,500 ครับ ต่อได้บ่ครับนี่ ก็ได้ครับ เครื่องดำๆนี่แม่สาวน้อยสาว3,500ราคาเบาๆยังต่อได้อยู่ ก็ได้ ทั้งนั้นแม่นบ่ ทั้งนั้นบ่แม่นครับ บ่แม่นเนาะ ครับแม่นตัวเดียวนี่ มีตัวเดียวสาว3,500มาต่อเอา ครับผม สูงก็สิวาง125ประมาณนี้แหละพี่น้องครับเบอร์โทรนะละ 092 092 860 860 9601 9601 ครับผม ห้อยธงชัย ครับ ทางวานอนนิวาส ครับเช้าสำหน่อยมื้อนี้ จัดสาวซ้ำน้อยราคาเบาๆมาฝากพี่ฝากน้อง23,500ยังต่อได้อยู่พี่น้อง FC น้องโอปอถามมา ว่า เป็นจังไดสำบายดี สำบายดีอยู่แต่ว่าหาเงินใส่งวดรถอยู่ หาเงินใส่งวดรถอยู่ยามใดสิมาเยี่ยมมาเยือนพี่น้องข้างตลาด ครับปีใหม่ ว่า พุ่นละ ปีใหม่เนาะครับเนาะ ตลาดงัวมันซบเซาเดี๋ยวนี้มัน ครับ ไม่ได้ขายครับ
ก็ฝาก ทรงงวดให้เขามันก็บ่พอสิคุ้ม ครับ แม่ลูกเล่เอาผู้ใดหาเล่ลูกตัวผู้หรือตัวแม่เนาะนี่เนาะ ตัวแม่ครับ แม่ดิ สายขุน แม่แดงลูกขาวซาลูเล่แม่ลูกตัวเมียเป็นลูกที่ใดเพิ่นน้อยตัวนี้ ลูกที่สองครับ ลูกสองแม่เป็นจังไดครับท้องว่างหรือทับมาแล้ว ท้องว่างครับ แม่ท้องว่าง สูงน่าจะ145พุ่นละแม่เพิ่นนี่ลูกก็เริ่มเป็นสาวน้อยแล้วครับพี่น้องแม่ลูกผู้ใดหาซาลูเล่เปิดเท่าใดห้อยแม่ลูก 65ครับ 65 ครับ ต่อเอาเนาะ ครับก็เอาตัวรอบ ได้มาจักตัวครับมื้อนี้ ได้มาหา6ตัวครับ 6ตัวทั้งนั้นก็แม่นอยู่บ่ ครับตัวนี้ก็แม่นนี่ แดงๆนี่เท่าไรครับตัวนี้ แม่นนี่กับลูกเล่ด้วยกันครับ โอ้แม่ลูกผสมมัน ครับ เป็นลูกเล่ตัวผู้เปิดเท่าไรครับตัวนี้ 65ด้วยกัน 65ราคาซ้ำกัน ราคาสำคัญ ผู้ใดมักตัวลูกตัวผู้หรือมักลูกตัวแม่กะมาต่อรองเอาเนาะ ครับจะมาคุยมันตัวรองเอามากับคุยราคาเอา ฝากเบอร์โทรนะครับผม ไปเอาคมน่ะสักก่อนครับน่ะ นี่บ่ คมหนึงครับ อันปลูกอยู่เงาไม้นั่นบ่ ครับมันเอาทีเดียวรวด ครับ แม่โฮโลนเนาะตัวนี้เนาะ ครับแม่หัวโลด ชาโลเล่ลูกตัวแม่เอา แม่ครับ แม่ลูกตัวเมีย ครับเปิดราคาไว้57ครับ 57เนาะราคาเบาลงมากำลังขึ้นบ่นี่ ครับกำลัง พี่น้องเอาไปก็ไปทับไปสวมเอามักมันหรือมักเล่ก็จัดไปครับพี่น้องลูกตัวแม่เนาะ ครับลูกตัวแม่ 57ตัวนี้ 37,000 ต่อรองได้ ครับ ทุกชุด ต่อรองได้ครับ เอาเบอร์โทรครับผม 065 065 306 306 8959ครับ 8959ห้อยอินเนาะครับเนาะจัดสายเล่มาให้มื้อนี้เอาขอบคุณหลายๆห้อย ครับ ครับผมฝากของห้อยอินไว้ครับชาโลเล่แม่ลูกตัวแม่ลูกตัวแม่ครับนี่ก็ได้แล้วก็ตัวนี้ลูกตัวผู้ครับมาก็มาจัดไปครับพี่น้องต่อเพิ่นหรอก เอาต่อแม่ผมสิ เงินบ่หลาย ผมสิฟังเบิ่งนี่เพิ่นห้องเท่าใดล่ะพ่อ เงินน่ะเพิ่นเอิ้น36 36มองต่อแม่นบ่คือบ่ต่อเพิ่นสั่นอยาก เพิ่นต่อ อยากได้เท่าใด ได้เศร้าไป อยากได้20กว่าโอ้แม่ลูกตัวแม่บ่ล่ะ36เนาะมองห้อง 36 ห้อง36ต่อเอายังต่อได้อยู่แม่ลูกตัวแม่36เป็นลูกที่ใดเพิ่นล่ะตัวนี้ คิดว่า เป็นลูกที่2 ลูกที่สองเนาะแม่นี่สูงอยู่130บวกครับพี่น้อง36ยังต่อได้นุ่มรอทั้งนั้นกับแม่นบ่ของเฮาบ่ นุ่มรอทั้งนี้กับแม่นครับ นุ่มรอ36ไอ้นุ่มซีไว้ ลูกซีไว้บ่นี่ ครับลูกซีลูกซีไว้096ตัวนี้สูงกะ130ประมาณนี้ล่ะพี่น้องเอาใหญ่หนาครับตัวนี้ก็ได้นุ่มรอลูกซีไว้36ต่อได้ ครับต่อ แล้วก็แม่ลูกตัวแม่นี่ก็เปิดซ้ำกัน36สีมุมหมักตาลแม่ลูกคู่นี่36ต่อเอาเบอร์โทรนี่ล่ะ 092 092 967 967 5281ครับ 5281ห้อยหยังคือล่ะ ปล่อยเพื่อนครับ ห้อยเพิ่นเนาะ ครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ผมได้ทั้งสายผูครับอนาคตพอคุ้มฝูงได้พี่น้องใหญ่หนาตัวนี้แล้วก็แม่ลูกครับทั้งนี้เปิดราคาซ้ำกันครับ36มาต่อเอาครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องไว้ครับผมทั้งตลาดกุลค่ำมาพบมาพ้อกันได้ทุกวันพุธครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ